มันจะมี5สัญญาณที่กำลังจะบอกว่าคุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมหรือกำลังทำอะไรบางอย่างที่ยอดเยี่ยมก็คือคุณไม่ใช่คนเดิมที่เป็นเมื่อ1 ปีก่อนแล้วคุณในวันนี้ก็จะเป็นตัวที่กำหนดอนาคตคุณในปีหน้าด้วยนะคุณผ่านการล้มลุกคลุกคลานแต่คุณไม่เคยยอมแพ้ท้อแท้แค่ไหนก็ลุกขึ้นสู้แล้วก็สู้อยู่อย่างนั้นมุ่งมั่นคุณมีเป้าหมาย3นะคุณมีเป้าหมายของคุณแล้วใช่ไหมแล้วคุณก็พัฒนาเป้าหมายของคุณพัฒนาไปอีกขั้นไปเรื่อยๆคือคุณเป็นคนพัฒนาตลอดเวลานั่นเอง4นะคุณมีกรอบความคิดเชิงบวกคือคุณพยายามมองโลกทุกอย่างให้มันแบบเป็นบวกคุณไม่ได้มานั่งคิดลบทับถมตัวเองบีบคั้นตัวเองทำร้ายตัวเองด้อยค่าตัวเองคุณพยายามโฟกัสแค่เรื่องบวกๆอะไรที่ไม่ดีคุณก็กำจัดมันออกไปถ้าคุณไม่เคยหยุดผลักดันตัวเองเลยคุณพร้อมที่จะผลักดันตัวเองออกมาจากคอมฟอร์ทโซนออกมาจากที่คุณรู้สึกสบายดีแต่มันไม่ทำคุณพัฒนาคุณพร้อมจะผลักดันตัวเองแม้จะเจอความเสี่ยงความกลัวแค่ไหนคุณพร้อมจะเรียนรู้แล้วก็ให้ตัวเองได้ไปเรียนรู้แล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆนี่คือ5ข้อนะที่คุณกำลังทำสิ่งที่ยอดเยี่ยมอยู่